นี่คือ4สวนสนุกร้างกับตำนานสุดหลอนอันดับต้นๆของโลกเชื่อว่าบรรยากาศใกล้วันหยุดปีใหม่แบบนี้ครับหลายคนก็คงอยู่ในบรรยากาศของการสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่าบางคนก็คงกำลังวางแผนที่จะไปเที่ยววันนี้ผมก็เลยพยายามหาคอนเทนต์ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวก็คือเล่าเรื่องสถานที่แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระมีไทยอินชื่อรายการสักนิดนึงแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบคอนเทนต์ประมาณนี้คือจริงๆผมเองก็ชอบเองด้วยแหละเข้าเรื่องเลยละกันคือทุกคนน่าจะเห็นจากชื่อปกหรือว่าชื่อวิดีโอกันไปแล้วแหละกับเรื่องราวของสวนสนุกร้างคือก็ไม่รู้ว่าทำไมไอสถานที่แบบเนี้ยมันดูลึกลับดูน่าค้นหาดูน่าสนใจเป็นพิเศษวันนี้ก็เลยคัดมา4ที่4โลเคชั่นสำหรับสวนสนุกร้างที่มีตำนานหลอนอันดับต้นๆของโลกและนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะเล่าในเอพิโซดนี้ Holy Land ประเทศสหรัฐอเมริกาคือถ้าพูดถึงสวนสนุกในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีธีมนู้นธีมนี้อย่างเช่นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าธีมการ์ตูนจากดิสนีย์ใช่ไหมแต่ทุกคนเคยได้ยินสวนสนุกที่มีธีมเป็นศาสนาไหมไม่ได้หมายถึงงานวัดนะ Holy Land เป็นสวนสนุกที่เด่นในเรื่องของเอาบางช่วงบางตอนของคัมภีร์ไบเบิลมาสร้างเป็นซีนหรือว่าเป็นฉากอย่างเช่นสวนอีเดนอาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูมีการจำลองเมืองเบธเลเฮมแล้วก็เยรูซาเล็มซึ่งล้วนเป็นซีนหรือว่าฉากในคัมภีร์ไบเบิลเปิดอย่างเป็นทางการในช่วงปี 1960 คือก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้สวนสนุกแห่งเนี้ยมันเป็นธีมพาร์คนะคือไม่ได้มีของเล่นหวาดเสียวแบบรถไฟเหาะรถไฟตีลังกาอะไรประมาณนั้นแต่ก็ถือว่าได้รับความนิยมอยู่ประมาณนึงเลยนะในยุคนั้นน่ะคือมีคนมาเที่ยวมาเยี่ยมชมสวนสนุกโฮลี่แลนด์หรือถ้าแปลตรงๆตัวก็คือสวนสนุกแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า 40,000 ถึง 50,000 คนต่อปีคือถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของเมืองเลยอ่ะคือทุกคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอ่ะก็ต้องเคยเห็นไม้กางเขนขนาดใหญ่เบิ่มที่สูงกว่า50 ฟุตแล้วก็ป้ายโฮลี่แลนด์อารมณ์เหมือนกับป้ายฮอลลีวูดไซน์ที่ทุกคนอยากจะลงมาถ่ายรูปว่าได้มาถึงโฮลี่แลนด์แล้วคือจริงๆก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีเหมือนกันนะคือเอาศาสนามาใส่ไว้ในธีมพาร์คอ่ะมันก็ดูย่อยง่ายดีอ่ะคือคนที่เริ่มต้นไอเดียเนี้ยหรือว่าเป็นเจ้าของอ่ะจริงๆเขาเป็นทนายเว้ยเขามีชื่อว่าจอห์นเกรกโกโดยเขามีความตั้งใจว่าอยากจะมีสถานที่สักสถานที่หนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนที่ไม่ว่าจะมีเชื้อชาติอะไรมีสีผิวแบบไหนหรือว่าจะพูดภาษาอะไรก็ตามสามารถเข้าใกล้กับพระเจ้าได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะแล้วมันก็ได้รับความนิยมประมาณนึงอย่างที่ได้เล่าไปนั่นแหละแต่คำถามก็คือทำไมสวนสนุกโฮลี่แลนด์ถึงกลายเป็นสถานที่รกร้างได้ล่ะคือจุดเปลี่ยนของมันก็คือในปี 1984 หลังจากที่สวนสนุกแห่งนี้เปิดมานานกว่า 20 ปีคือมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นหรือว่าสถานที่หรือว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มันจะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาคือคุณจอห์นเกรกโกเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะปิดสวนสนุกโฮลี่แลนด์แบบชั่วคราวไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าละเพื่อจะได้ทำการรีโนเวทแบบจริงจังครั้งใหญ่สักทีโดยเขาได้ประเมินว่าหลังจากที่ทำการรีโนเวทสวนสนุกโฮลี่แลนด์แล้วในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยจะสามารถดึงดูดคนหรือว่านักท่องเที่ยวได้จาก 40,000 คนถึง 50,000 คนต่อปีจะเพิ่มเป็น 50,000 ถึง 60,000 คนต่อปีเลยนะด้วยงบประมาณ10 ล้าน US แล้วก็จะใช้เวลา 3-4 ปีในการรีโนเวทฟังดูเหมือนว่าจะเป็นแผนการที่ดีนะถ้าคุณจอห์นเกรกโกไม่เสียชีวิตซะก่อนที่โฮลี่แลนด์จะรีโนเวทเสร็จคือไม่แน่ใจว่าเขาไม่มีทายาทหรือว่าเป็นความตั้งใจของเขาคือหลังจากที่นายจอห์นเกรกโกเสียชีวิตเนี่ยสวนสนุกโฮลี่แลนด์ก็ตกไปอยู่ในความดูแลของแม่ชีกลุ่มหนึ่งซึ่งต่อมาแม่ชีกลุ่มนี้เขาก็ดูแลสวนสนุกโฮลี่แลนด์อย่างดีนะทั้งในเรื่องความเรียบร้อยต่างๆและในเรื่องความสะอาดยกเว้นอยู่อย่างเดียวคือสวนสนุกโฮลี่แลนด์เวอร์ชั่นใหม่เนี้ยไม่เคยกลับมาเปิดทำการอีกเลยจนเวลาต่อมาก็มีคนแอบเข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาตนะก็คือลุกล้ำเข้ามาเอาเบียร์เอาเหล้ามากินบ้างจนข้าวของข้างในเนี่ยมันเริ่มเสียหายเริ่มพังไปเรื่อยๆแต่มันก็กลายมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งในปี 2010 คือได้มีวัยรุ่นคู่หนึ่งผู้ชายชื่อว่าฟรานซิสโกอายุ 19 ปีกับโคลอีอายุ 16 ปีอารมณ์ก็เหมือนอยากแอบเข้ามาสำรวจนั่นแหละแต่ว่าบังเอิญว่าฝ่ายผู้ชายฟรานซิสโกเนี่ยไม่ได้คิดแค่นั้นคือไม่รู้ว่าอาจจะมีการดื่มด้วยหรือเปล่าฟรานซิสโกเขาก็เลยพยายามที่จะมีเซ็กกับโคลอีแต่ว่าโคลอีนั้นไม่ยอมฟรานซิสโกก็เลยทำการข่มขืนโคลอีสาวน้อยวัย 16 ปีแล้วก็จบลงด้วยการแทงไปที่คอของโคลอีทำให้เธอนั้นเสียชีวิตซึ่งจุดที่เธอเสียชีวิตก็คือใต้ไม้กางเขนขนาดใหญ่
ที่เป็นสัญลักษณ์ของโฮลี่แลนด์นี่แหละซึ่งหลังจากนั้นนายฟรานซิสโกก็โดนจับแล้วก็ศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา55ปีคือแน่นอนไอเหตุการณ์แบบเนี้ยมันก็ไปเพิ่มความหลอนให้กับสถานที่มากกว่าเดิมจากเดิมมันก็หลอนด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอะด้วยโลเคชั่นด้วยบรรยากาศแต่ทีเนี้ยดันมีสาวอายุ16ที่โดนข่มขืนแล้วก็เสียชีวิตภายใต้ไม้กางเขนขนาดใหญ่ที่เปรียบเสมือนโลโก้ของโฮลี่แลนด์เลยมันก็เลยทำให้ผู้คนที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยหรือแม้แต่คนที่เคยแวะมาเที่ยวก็ตามเนี่ยมองโฮลี่แลนด์ไม่เหมือนเดิมคือจริงๆแล้วมันตรงกันข้ามกับจุดประสงค์แรกของโฮลี่แลนด์เลยนะคือเรียกว่าจากสวรรค์เปลี่ยนเป็นนรกเลยก็ได้อะLake Shawnee Amusement Park ตั้งอยู่ที่รัฐเวสต์เวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกาถูกปล่อยรกร้างมาตั้งแต่ปี 1996 คือสวนสนุก Lake Shawnee แห่งนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีประวัติที่ค่อนข้างยาวแล้วก็ซับซ้อนในแง่ของไทม์ไลน์เวลาและถ้าเอาชื่อสวนสนุกเนี้ยไปเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตคุณก็จะเจอคอนเทนต์แบบรายการทีวีหรือว่ายูทูบเบอร์ฝรั่งเนี่ยมาทำคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะเพราะด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ความหลอนของมันจนมันได้รับการขนานนามว่าเป็นสวนสนุกผีสิงคือเรื่องราวของสวนสนุกเลคชอนี่เนี่ยค่อนข้างยาวหน่อยนะคือผมจะขอแบ่งไทม์ไลน์เป็น2ช่วงใหญ่ๆละกันก็คือช่วงที่ถูกสร้างเป็นสวนสนุกแล้วกับช่วงที่ก่อนจะสร้างแต่จะขอเริ่มเล่าจากช่วงที่มันถูกสร้างเป็นสวนสนุกแล้วละกันนะคือสวนสนุกเลคชอนี่แห่งนี้เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวครั้งแรกเมื่อปี 1926 ตั้งอยู่ในรัฐเวสต์เวอร์จิเนียประเทศสหรัฐอเมริกาเจ้าของมีชื่อว่า Colin Sneedle Sr. เขาก็ได้ซื้อที่ดินบริเวณนี้โดยเขามีวิสัยทัศน์ว่าอยากจะสร้างสถานที่พักผ่อนสำหรับคนในท้องถิ่นแล้วก็ครอบครัวได้มาใช้เวลาร่วมกันซึ่งจริงๆมันก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะเพราะว่าก็ได้มีคนงานเหมืองแวะมาที่นี่ทุกปีจนมันกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการพักผ่อนในช่วงวันหยุดโดยเฉพาะช่วงวันหยุดฤดูร้อนคือมันก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะมีสระว่ายน้ำกึ่งธรรมชาติก็คือเป็นบ่อที่มนุษย์ขุดขึ้นกิจกรรม outdoor ต่างๆรวมถึงมีที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะค้างคืนที่นี่ด้วยนะแต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ Ferris Wheels หรือว่าชิงช้าสวรรค์กับ Swing Ride มันก็คือชิงช้าแบบเวียงซึ่งผมเรียกภาษาไทยก็ไม่ถูกเหมือนกันก็คือตามรูปเลยจะขอเรียกมันว่าเป็นชิงช้ายักษ์แล้วกันนะเรียกว่าไอ้2เครื่องเล่นเนี้ยได้รับความนิยมที่ทุกคนจะต้องเล่นและเรื่องมันก็เกิดขึ้นจากไอชิงช้ายักษ์นี่แหละก็คือในปี 1950 กว่าๆนะก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งเสียชีวิตจากการเล่นชิงช้ายักษ์อันนี้เพราะก็ได้มีรถบรรทุกที่มาส่งของได้มาจอดอยู่ในรัศมีการเหวี่ยงของชิงช้าอันนี้และเมื่อเครื่องเล่นนี้ทำงานมันก็ได้เหวี่ยงร่างของเธอไปฟาดกับรถบรรทุกเข้าอย่างจังเด็กสาวผู้นั้นเสียชีวิตคาที่ก็คือคาชิงช้านั้นเลยซึ่งต่อมาก็ได้มีคนเอาริบบิ้นแดงไปผูกไว้ที่ชิงช้าที่เด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งด้วยก็เรียกว่าบิ้วให้มันดูหลอนเข้าไปอีกและในเวลาใกล้ๆกันก็ได้มีเด็กผู้ชายเสียชีวิตอีกรายโดยแขนของเขาข้างหนึ่งเข้าไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำซึ่งบางข้อมูลก็บอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสวนสนุกนี้อีกหลายครั้งและหลายชีวิตก็ต้องมาเสียชีวิตที่สวนสนุกแห่งนี้จนชาวบ้านในพื้นที่เองเนี่ยก็เริ่มตกใจแล้วก็กลัวจนในที่สุดสวนสนุกเลคชอนี่แห่งนี้ก็ได้ปิดตัวลงในปี 1966 ปล่อยให้เป็นพื้นที่ร้างๆแบบนั้นอยู่หลายสิบปีจนมาในปี 1980 พื้นที่บริเวณตรงนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนมือโดยเจ้าของใหม่มีชื่อว่า Gaylord White โดยบางข้อมูลก็บอกว่าเขาเป็นหนึ่งในอดีตพนักงานที่นี่เมื่อครั้งที่มันยังเปิดเป็นสวนสนุกอยู่โดยคุณ Gaylord White ก็ได้มีความคิดที่ว่าอยากจะทำให้พื้นที่รกร้างตรงนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งโดยเขาต้องการจะทำมันให้เป็นสวนสนุกซึ่งเป็นสวนสนุกแบบเดิมแบบที่มันเคยรุ่งเรืองในอดีตและเขาก็ได้ทำการปรับพื้นที่หาซื้อเครื่องเล่นโดยเฉพาะชิงช้าสวรรค์ที่มันเคยเป็นสัญลักษณ์ของสวนสนุกเลคชอนี่แห่งนี้รวมถึงก็ยังหาซื้อเครื่องเล่นอื่นๆอีกด้วยแต่ระหว่างนั้นเขาก็ไปเจอกับชิงช้ายักษ์แบบเดียวกับที่เคยเกิดอุบัติเหตุกับเด็กผู้หญิงเขาก็เลยตัดสินใจซื้อเพื่อที่จะเอามาติดตั้งที่สวนสนุกด้วยคือเขาตั้งใจจะให้สวนสนุกแห่งนี้ดูใกล้เคียงกับแบบเดิมมากที่สุดแต่เรื่องนี้มันบังเอิญมากคือระหว่างที่เขาติดตั้งนั้นเขาก็ได้ไปเห็น serial number ว่ามันคือชิงช้ายักษ์อันเดียวกันเลยคือไม่ใช่แค่ลักษณะเดียวกันแบบที่เขาตั้งใจในตอนแรกนะแต่มันคืออันเดิมเลยที่เคยตั้งอยู่ที่สวนสนุกแห่งนี้ระหว่างปี 1920 ถึง 1966
คือถ้าเป็นทุกคนจะทำยังไงคือถ้าเป็นผมนะผมขายทิ้งและซื้ออันใหม่แน่นอนอะแต่คุณเกรลอร์ดไว้เนี่ยไม่รู้เขาคิดยังไงคือเขาไม่เปลี่ยนเขามองว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่ออกไปในทางโชคดีด้วยซ้ำเหมือนเป็นการต้อนรับการกลับบ้านของชิงช้ายักษ์อันเดิมคือเหตุการณ์มันอาจจะผ่านมากว่า20 ปีแล้วอ่ะเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากอารมณ์เหมือนประมาณว่าชิงช้าเนี้ยมันเลือกแล้วที่จะกลับมาซึ่งแน่นอนในวันเปิดตัวแกรนด์โอเพนนิ่งอ่ะคนพูดถึงไอชิงช้ายักษ์อันเนี้ยมากกว่าการกลับมาเปิดของสวนสนุกอีกแต่จะถึงยังไงก็เถอะสวนสนุกเลคชอนี่เวอร์ชั่นใหม่เนี้ยก็เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวได้แค่3 ปีเท่านั้นเองคือไม่ได้มีโศกนาฏกรรมหรือว่าอะไรหรอกนะเพียงแต่ค่าเบี้ยประกันที่มันปรับตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้คุณเกรลอร์ดไว้แล้วก็ครอบครัวเนี่ยคำนวณไปคำนวณมาแล้วก็คิดว่าน่าจะจ่ายไม่ไหวก็เลยตัดสินใจปิดสวนสนุกเลคชอนี่แห่งนี้เป็นครั้งที่2และก็ไม่เคยกลับมาเปิดอีกเลยในฐานะสวนสนุกแต่เขาก็ไม่ต้องการปล่อยพื้นที่ให้มันเป็นสถานที่รกร้างเปล่าประโยชน์เขาก็เลยเปลี่ยนธุรกิจของเขาจากสวนสนุกให้กลายเป็นบ่อตกปลาและก็มีการจัดแข่งขันการตกปลาด้วยและในส่วนของบ่อน้ำหรือว่าสระน้ำที่เคยมีเด็กผู้ชายจมน้ำเขาก็ตั้งใจว่าอยากจะเปลี่ยนให้เป็นสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์แบบสนามโคลนซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับความสนใจประมาณนึงเลยในตอนนั้นเขาคิดว่าเขาน่าจะดึงกลุ่มลูกค้าเก่าๆก็คือกลุ่มครอบครัวและก็ไม่ต้องเสียค่าเบี้ยประกันสวนสนุกที่มันสูงลิบลิ่วแต่ระหว่างการขุดบ่อนี่แหละเขาก็ได้ไปเจออะไรบางอย่างเข้านั่นก็คือโครงกระดูกซึ่งมันไม่ได้เป็นโครงกระดูกปกติเพราะว่าดูจากเครื่องใช้หรือว่าเครื่องประดับบริเวณนั้นแล้วเนี่ยมันดูแปลกตามากคือเป็นของที่ไม่ได้ใช้กันในยุคนั้นคุณเกรลอร์ดไว้ก็เลยตัดสินใจติดต่อทีมผู้เชี่ยวชาญจากมหาลัยมาเชลให้มาช่วยดูดีกว่าก็ปรากฏว่าพวกเขายังเจอโครงกระดูกเพิ่มเติมอีกจำนวนมากคือรวมๆแล้วเป็นทั้งหมด13โครงกระดูกซึ่งส่วนใหญ่มีลักษณะเล็กเหมือนจะเป็นโครงกระดูกเด็กซึ่งการค้นพบในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นแค่การค้นพบศพหรือว่าโครงกระดูกทั่วๆไปแต่มันเป็นการค้นพบระดับประวัติศาสตร์คือย้อนกลับไปในช่วงปี 1700 นู่นเลยคือจากหลักฐานก็บอกว่าบริเวณที่ดินตรงเลคชอนี่นี่แหละเคยเป็นถิ่นฐานของชนเผ่าพื้นเมืองก็คือชนเผ่าชอนี่แต่ดูเหมือนว่าอยู่ๆพวกเขาก็หายไปจากพื้นที่บริเวณนี้อย่างกระทันหันแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ก่อนที่จะมีการสร้างสวนสนุกนะซึ่งนอกจากโครงกระดูกเด็ก13โครงแล้วพวกเขายังเจอหลุมศพหรือว่าสุสานขนาดยักษ์ฝังอยู่ในใต้ดินและคาดว่ามีศพอยู่ในนั้นกว่า 3,000 ศพคือข้อมูลอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะเพราะมีเพียงแค่เว็บไซต์เว็บเดียวเลยที่บอกแบบนั้นซึ่งก็อย่าไปเชื่ออะไรมากแต่ฟังแล้วมันก็ดูหลอนดีและก็ยังมีไซส์สตอรี่เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องแต่ว่าอันเนี้ยหลายเว็บไซต์บอกตรงกันคือย้อนกลับไปในปี 1770 ได้มีครอบครัวชาวอังกฤษนั่นก็คือมิเชล เครและโฟบี้ภรรยาของเขาแล้วก็ลูกๆเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกๆที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้แต่พวกเขาก็อยู่ได้อย่างสงบสุขได้เพียงไม่นานนะคืออยู่มาวันนึงพ่อกับแม่ก็คือมิเชลแล้วก็โฟบี้ได้ออกไปล่าสัตว์แล้วก็ทิ้งลูกๆของเขา3 คนให้อยู่ที่บ้านและเมื่อพวกเขากลับมาก็พบว่าลูกทั้ง2ของเขานั้นโดนสังหารอย่างโหดเหี้ยมโดยชนเผ่าชอนี่ส่วนลูกชายอีกคนก็คาดว่าโดนลักพาตัวไปนายมิเชล เคลผู้เป็นพ่อก็ได้รับการช่วยเหลือให้ตามรอยชนเผ่าชอนี่ไปจนถึงเขตโอไฮโอซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นถิ่นฐานหลักของชาวเผ่าชอนี่ณเวลานั้นโดยหวังว่าเขาจะได้พบกับลูกชายของเขาในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่แต่เมื่อไปถึงสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือศพของลูกชายเขาโดนเผาและถูกแขวนอยู่บนเสาเรียกว่าเป็นภาพที่โหดร้ายมากๆซึ่งแน่นอนหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวการไล่ล่าการแก้แค้นแต่ว่าจะไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะซึ่งพอเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยถูกเปิดเผยคนก็ลืออย่างหนาหูเลยว่าพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยมันมีความอาถรรพ์มาตั้งแต่โบราณแล้วคือไม่ใช่แค่วิญญาณของเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตบนชิงช้าหรือว่าวิญญาณของเด็กชายที่เสียชีวิตในสระน้ำนี่ยังมีเรื่องราวของครอบครัวเคลที่โดนสังหารหมู่และโครงกระดูกปริศนาของชาวพื้นเมืองที่พบเจออยู่บริเวณนี้จำนวนมากมันเลยยิ่งเพิ่มความหลอนให้กับสวนสนุกร้างนี้ไปอีกหลายเท่าตัวแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนั้นเพราะบางคนก็แย้งว่าในช่วงที่เลคชอนี่เปิดเป็นสวนสนุกนั้นเจ้าของคนแรกมีอายุที่ค่อนข้างเยอะแล้วเขาเลยไม่ได้ดูแลใส่ใจสวนสนุกมากเท่าที่ควรมันก็เลยทำให้เกิดเหตุร้ายขึ้นบ่อยๆในสวนสนุกต่างหากสวนสนุกดูนาวิเวโรสประเทศฮังการีถ้าสวนสนุก
รันโดยคอมมิวนิสต์สวนสนุกนั้นมันจะมีหน้าตาแบบไหนกันนะคือสวนสนุกดานาวิเวโรสเนี่ยซึ่งผมออกเสียงผิดแน่ๆนะครับมันอยู่ในประเทศฮังการีซึ่งเคยเป็นหนึ่งในสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะเปิดทำการเมื่อปี 1953 แต่ที่น่าจะแตกต่างจากสวนสนุกอื่นๆก็คือเปิดให้เข้าฟรีสำหรับทุกคนแล้วก็ไม่ได้เป็นสวนสนุกแบบกระจอกงอกง่อยนะเพราะก็มีเครื่องเล่นหลายอย่างแบบที่สวนสนุกอื่นๆมีอย่างเช่นรถไฟเหาะรถไฟตีลังกาบ้านผีสิงม้าหมุนแล้วก็อื่นๆอีกคือดูจากรูปแล้วอ่ะมันน่าจะยิ่งใหญ่อลังการประมาณนึงเลยตอนที่มันเปิดนะและไอ้ที่สวนสนุกแห่งเนี้ยมันเปิดฟรีให้กับทุกคนไม่ต้องเสียค่าเข้าเลยสักบาทนึงเนี่ยก็เพราะได้รับเงินสนับสนุนจากพรรคคอมมิวนิสต์นี่แหละคือรวมๆแล้วเนี่ยสวนสนุกแห่งเนี้ยก็เปิดทำการมายาวนานกว่า40 ปีเลยนะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องปิดตัวลงในปี 1993 พร้อมๆกับการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในยุคนั้นนั่นแหละคือจริงๆต้องยอมรับเลยว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับสวนสนุกอันเนี้ยน้อยมากแต่ความน่าสนใจของมันก็คือพวกของเล่นแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในนั้นนั่นแหละคือมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับผีเยอะแยะมากมายบวกกับบรรยากาศของสิ่งปลูกสร้างในยุคของโซเวียตและบวกกับความรกร้างของตัวสวนสนุกเองเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้บรรยากาศดูวังเวงน่ากลัวกว่าเดิมอีก Gulliver's Kingdom ประเทศญี่ปุ่นคือถ้าพูดถึงธีมพาร์คหรือว่าสวนสนุกเนี่ยจะไม่พูดถึงประเทศญี่ปุ่นมันก็ดูจะขาดอะไรไปใช่ไหมคือญี่ปุ่นอย่างที่พวกเรารู้กันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีไอเดียอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ทุกโปรเจกต์ของเขาจะประสบความสำเร็จนะคือสวนสนุก Gulliver's Kingdom เนี่ยถือว่าเป็นความล้มเหลวราคาแพงที่สุดโปรเจกต์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยคือแพงแค่ไหนก็ลงทุนไปทั้งหมด350 ล้าน US ดอลลาร์เป็นเงินไทยก็คูณ35เข้าไปสิแต่ถ้าในแง่โลเคชันน่ะสวนสนุกเนี้ยถือว่าโคตรสวยเลยนะคือตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาฟูจิแบบไกลสุดๆอ่ะแต่ก็ด้วยโลเคชันนี่แหละที่ทำให้ไม่มีใครอยากมาดูที่ตัวของสวนสนุกกันก่อนดีกว่าคือก็จะมีแลนด์มาร์คที่เป็นรูปปั้นขนาดยักษ์นะซึ่งเป็นตัวละครจากวรรณกรรมคลาสสิกทางฝั่งยุโรปที่ชื่อว่า Gulliverมีความยาวกว่า45 เมตรเลยนะคือฟังดูก็น่าจะดูดีทุกอย่างใช่ไหมแต่อย่างที่บอกแหละคือโลเคชันดีจริงแต่ก็โลเคชันนี่แหละที่ทำให้สวนสนุกแห่งเนี้ยมันล้มเหลวคือสวนสนุก Gulliver's Kingdom แห่งเนี้ยมันดันไปอยู่ใกล้กับป่าที่ได้รับฉายาว่าเป็น Suicide Forest หรือว่าป่าแห่งการฆ่าตัวตายเป็นสถานที่ที่มีคนนิยมไปฆ่าตัวตายมากเป็นอันดับ2ของโลกและแค่นั้นก็ยังไม่พอมันดันไปใกล้กับหมู่บ้านหนึ่งที่เคยเป็นอดีตฐานทัพของลัทธิโอมชิลิเกียวที่เคยก่อเหตุโศกนาฏกรรมในรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นด้วยก๊าซที่เรียกว่าซารินซึ่งก็คือก๊าซพิษนั่นแหละเป็นการก่อวินาศกรรมอันน่าสะพรึงกลัวกลางกรุงโตเกียวจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า13 คนแต่บาดเจ็บเนี่ยกว่า 6,000 คนแล้วก็บังเอิญว่าไอหมู่บ้านเนี้ยเป็นฐานการผลิตไอแก๊สพิษที่ว่านี่แหละเรียกว่าผลิตกันระดับโรงงานอ่ะแต่ก็ได้มีชาวบ้านบอกว่าบางทีสวนสนุกแห่งเนี้ยยังได้กลิ่นแก๊สพิษที่ว่านั้นน่ะลอยอยู่ในอากาศอยู่เลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอุปทานหรือว่าได้กลิ่นจริงๆแต่ถ้ามาดูถึงกลุ่มเป้าหมายของสวนสนุก Gulliver's Kingdom เนี่ยคือตอนนั้นน่ะก็จะอยู่ที่อายุประมาณ 3-14 ปีซึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กเล็กไปจนถึงวัยรุ่นตอนต้นนะคือจะเดินทางมาที่นี่กันเองก็คงยากและถ้าจะให้พ่อแม่พามาก็คงไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกที่อยากจะพาลูกมาเที่ยวสวนสนุกที่มันอยู่ใกล้กับ2สถานที่ที่เรียกว่ามีประวัติที่ค่อนข้างจะน่ากลัวแบบเนี้ยซึ่งหลังจากที่มันปิดตัวลงหรือว่าเจ๊งนะมันก็ถูกปล่อยล้างมาสักพักใหญ่ๆจนมาถึงในปี 2007 มันก็ถูกทุบทิ้งไปในที่สุดคือโดยส่วนตัวก็เชื่อว่าเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็เวลาด้วยคือถ้ามาสร้างในตอนนี้อาจจะเวิร์กก็ได้เพราะอย่างที่บอกว่าโลเคชั่นของมันน่ะคือใกล้ภูเขาไฟฟูจิแบบใกล้สุดๆคือน่าจะเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปที่ได้รับความนิยมมากๆแน่ๆคือจริงๆบนโลกเนี้ยมันมีสวนสนุกที่ถูกปล่อยรกร้างอีกเยอะแยะมากมายแต่ที่เลือกมา4ที่เนี้ยก็เลือกตามเรื่องราวที่คิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็คละเอาให้มันมีความหลากหลายคือด้วยความที่มันเป็นสวนสนุกคือไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมเวลาที่เราเห็นสวนสนุกคนน้อยๆหรือโดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่มันวังเวงคือสมองมันก็จะคิดถึงเรื่องลี้ลับเรื่องหลอนๆอัตโนมัติและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่หาข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงมาเล่าให้ทุกคนฟังใครมีสถานที่เจ๋งๆน่าสนใจก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้หน่อยนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมแล้วเจอกันแล้วถ้าคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยน่าสนใจพอฝากกดติดตามกดแชร์หรือใดๆก็ได้เป็นหนึ่งในน้ำหล่อเลี้ยงช่องนี้ให้หน่อยนะวันนี้ไปละแล้วเจอกัน